ไม่ท่องมาทำไมคึกคักจังเลยน่ะบีน1 2 3นี่ไปดูนะจะโดดลงมาโอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยขึ้นเตียงดีกว่าเด็กขึ้นเตียงยังไงเด็กขึ้นเตียงยังไงเด็กขึ้นเตียงยังไงขึ้นได้ไหมไหนถ้ามีตุ๊กตาเนาะจะขึ้นได้ไหมอุ้ยลักกี้เก่งมากเลยค่ะทุกคนแต่ก่อนไม่เคยวิ่งขนาดนี้เลยอุ้ยฉันกลัวเธอเป็นอะไรว้าวไอ้ฉันเหนื่อยโอ้ยฉันเหนื่อยมากนะมาทำอะไรจะมาทำอะไรทำอะไรได้กลิ่นพี่กะทิหรือเปล่าเนี่ย